นี่เป็นใครนะเฮ้ยอะไรนะจ๊ะเออเออดียามยามเช้าด้วยนะครับเช้านี้ก็อยู่กับประธานชอนะครับเอาเว้ยนั่งชิวๆเว้ยสวัสดีญาติโยมกันยามเช้าด้วยนะครับนี่ก็เป็นแผลที่ว่าเจาะกันนะครับคุณโยมแขนก็บวมเป่งเลยนะแขนก็คิดได้นะครับเป็นรูเลยนั้นมีหมาหรือเปล่าเข้าคันเฉยครับคุณโยมน้องเนยได้รับเสื้อกันหนาวหรือยังค่ะยังไม่เห็นเสื้อกันหนาวเลยครับขอให้น้องเนยหายไวๆนะครับครับผมนี่เป็นแผลที่เจาะกันนะคุณโยมกัดตรงนี้ก็ไปหาหมอมาเมื่อวานนะครับคุณโยมก็ไปหาหมอมาก็ได้ฉีดวิตามินแล้วก็มีนัดไปอีกวันที่30ฮะน่ากลัวมากไปล้างแผลเลยนะคะครับผมมีญาติโยมคนไหนที่อยากจะโอนปัจจัยค่ายาก็สามารถโอนได้ทางพระอาจารย์นะครับขอขึ้นฐานะว่าถึงแล้วนะคะน่าจะมีพระองค์อื่นน่าจะมีพระรับไว้ไหมครับก็เจ็บอยู่ครับผมวันนี้โดนกัดอีกแล้วได้ทายาหรือเปล่าลูกนี่ระวังแผลจะอักเสบนะคะครับผมทายาครับก็ได้รับยามากินฮะขอให้น้องนินหายไวๆนะคะครับผมดีแล้วค่ะไปฉีดยาครับผมจอไม่น่ารักเลยทำไม่ชอบกัดลูกนินบ่อยจังครับผมนี่นกอะไรไม่รู้ฮะนกตัวขาวบินนี่
กลับพอไม่ได้อีกทีขาวนู้นอ่ะก่อยมั้งนะนั่งชิวๆเลยเว้ยเช้านี้ญาติโยมคนไหนที่อยากจะโอนปัจจัยค่ายาก็สามารถโอนกันได้นะครับโอนได้ทางโอนได้ทางบัญชีพระอาจารย์เลยนะครับผมดูสิจอแขนมันเป่งเลยนะแขนมันบวมเนาะมันออกแดงบวมนี่ก็ทายาราดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อจ่อไม่ได้ฉีดวัคซีนใช่ไหมอย่าให้กัดบ่อยนะโรคนี้ครับผมไปแล้วเว้ยหาอะไรกินเว้ยอย่ามาตามคันมือมดกัดมือดิคันมดกัดมือคันด้วยมดแดงมาจากไหนมันเยอะจังจ๋อนะกินแล้วทิ้งไงมดแดงเลยขึ้นเนี่ยหนาวมากน้องจ๋ออากาศไม่ค่อยหนาวครับมันออกเย็นๆเนาะนั่งทำสมาธิแล้วนะขนมก็มีมดตัวมดกัดมือแล้วไปนอนคนเดียวนั่นแหละมาจอดนู่นนี่มาแล้วครับผมนมัสการค่ะน้องนี่หนาวไหมคะไม่ครับใครที่จะโอนปัจจัยช่วยเหลือค่ายาก็สามารถโอนกันได้นะครับคุณโยมโอนมาทางพระอาจารย์นะครับไปนั่งคนเดียวแล้วเว้ยนั่งสบายแล้วเว้ยเช้านี้นั่งสบายเท่ๆครับคุณโยมบายแล้วบายแล้ว
มื่อวานก็เพิ่งไปหาหมอมาครับคุณโยม หยิบขนมกินขนมกินนะครับคุณโยมกราบสาธุครับผมต่อเอ้ยลมวันนี้ลมแรงนะครับคุณโยมมืออาจจะสั่นแล้วนะลมมันแรงนะครับวันนี้ณเดชน์ไปไหนวันนี้ได้ยินเสียงณเดชน์อ๋อณเดชน์คือคุยโทรศัพท์จากข้างนอกครับเอาไว้กินน้ำแล้วเว้ยโอ้ยหนาวดอกจอบอกว่านั่งรอณเดชน์แล้วอยากกัดณเดชน์กราบสวัสดีญาติโยมยามเช้ากันด้วยนะครับเช้านี้อยู่กับประธานจอนะครับคุณโยมนั่งซ้ออยู่คนเดียวเว้ยแล้วเว้ยไปนอนสื่อคนเดียวแล้วเว้ยรอณเดชน์มาณเดชน์มดมันเยอะจังเจ๋อนี่นั่งนอนคนเดียวเท่ากันอยู่นอนรอณเดชน์แล้วเว้ยเอาเว้ยกินแมงแล้วเว้ยแมงแล้วเว้ยเอาเว้ยนั่งรอณเดชน์แล้วเว้ยเห็นณเดชน์แล้วเว้ยเอาวะนั่งรอแล้วมีใครจะมาหาไหมวะ
นาเดชน์ไปแล้วนาเดชน์หนีหมูจ๋อแล้วไม่สนใจหมูจ๋อคันตื่นมาก็มานั่งชิวๆยามเช้าฮะลมเข้าก่อนลมแรงๆนะครับนั่งรอพ่อแม็กเปล่าน่ะนั่งรอพ่อแม็กยามเช้าจะบอกเด็ดใบอะไรกินเนาะโอ้ยมดเอาเว้ยไม่อยู่ข้างหน้าแล้วเว้ยเอาทำไงต่อเว้ยนั่งรอหน้าประตูมารอใครวะหืมถามจริงเดี๋ยวมารอใครมานั่งหันหลังให้เว้ยนั่งรอไปคิดพี่นั่งรอคิดถึงพี่นิ่มอ่านผิดขออภัยนะฮะไปดูแล้วเว้ยเนี่ยสวนผักสวนครัวเองจ้ะตกตกใจโยมเขาอยากกิ่งไม้อะไปนั่งนู่นคนเดียวเว้ยเอาเว้ยตามเป็นระยะในคดีฮะ
โอ้ยนั่งชิวๆฮะมองบรรยากาศเนาะสวัสดีค่ะน้องนีเจริญพรครับมองบรรยากาศด้วยโอ้ยเดี๋ยวเว้ยทำตามไปไหนอึ๊บอันแน่ไม่ให้ขึ้นนั่งข้างล่างแล้วฮะคุณโยมสวัสดีครับจอครับผมใครย้อยหนาวไหมไม่น่าจะหนาวฮะขนคลุมทั้งตัวเนาะนอนข้างล่างฮะคุณโยมเอ้ยโอ้ยออกมานอนกินข้างนอกแล้วเว้ยเอาเว้ยเกาให้หน่อยก็ได้อะพอ นั่งทำเลยเนาะเอาเว้ยณเดชน์มาเว้ยเช้านี้ทำณเดชน์แขนมืออ่อนนะมืออ่อนณเดชน์มาแล้วลิงตัวผู้หรือครับผมลิงตัวผู้นี่เนนหนาวไหมไม่หนาวครับไม่ค่อยหนาวเนาะณเดชน์มาจอดณเดชน์มานั่งนิ่งเลยฮะเห็นณเดชน์หาวณเดชน์มาดูแลต้นไม้ฮะผมรดน้ำต้นไม้ให้พ่อบ้านนะพ่อบ้านดูแลบ้านฮะดูแลฮะพวกต้นไม้เนาะเดี๋ยวคิดถึงพระอาจารย์อ่ะเปล่ามาแล้วพี่นิ่มหมองยอดไทยณเดชน์มันรดน้ำต้นไม้ให้วันนี้มาเกาไว้เนี่ยผมไม่เกาช่วงนี้อยู่ในช่วงเว้นระยะก่อนอะไรไม่นอนเอาเว้ยณเดชน์นั่งนะเว้ยเอาละเว้ยแหมลมแรงจ้ะอากาศหนาวแล้วสีหน้าจอครับผมไปหาณเดชน์แล้วไปหาณเดชน์แล้วณเดชน์นั่งแอคกันเห็นไหมน่ะนี่เสยผมมาอย่างดีด้วยณเดชน์วันนี้เอาเลยคอทีเดียวไปเลยเอาไว้เกาเอาไว้เท้านี้เกาอย่างเดียวเว้ย
อ้าวขอเชิญแบตเหลือ1%กินยาหรือยัง กินแล้ว ผมบอกกินทั้งหมด กินหมดแล้ว กินทุกเวลากินตรงเวลาด้วย อืม หนาวไม่จอน้ำหนาวไม่อีกแล้วผมเช้านี้ลมแรงจอหนาวไหม่ลูกน่าจะหนาวฮะคุณโยมเดี๋ยวก็ไม่น่าจะหนาวนะเพราะมีคนเยอะขนาดนั้นนะฮะนาดีนั่งแอคครับจอก็นั่งมองอะไรวะ อ่า ขับโซ่ทุกวันเลยนะจ๊ะใช่กับตานิ่มฮะ